เราจะวาดรูปที่อินสปายจากเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนลงบนแคนวาสขนาด1 คูณ 2 เมตรหรือขนาดเท่าใน MV ให้เสร็จภายใน 4.32 วินาที หรือเท่าเวลาของเพลง เริ่ม ที่เราชอบเพลงนี้มากอะเพราะว่าเราเคยมีเพื่อนคนหนึ่งสมัยเรียนมัธยมเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเพื่อนเราจมน้ำตายคือเพื่อนเราเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเหมือนเราแบบตอนคืนก็คือจะออนเล่นเกมทั้งคืนอะไรเงี้ยส่วนเราก็ออนวาดรูปทั้งคืนเหมือนกันเพราะว่าตอนกลางวันต้องไปโรงเรียนใช่ไหมสมัยอยู่มัธยมเวลาที่จะแบบฝึกเล่นเกมให้เก่งหรือฝึกวาดรูปให้เก่งมันก็ต้องฝึกตอนกลางคืนเราก็จะออน MSN แล้วก็แบบคุยกันอะไรเงี้ยทั้งคืนแล้วคือตอนนั้นเป็นก่อนที่เราจะวาดการ์ตูนขายครั้งแรกเราก็จะไม่ค่อยมีกำลังใจแบบรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราวาดรูปไปทำไมเราเพื่อนเราก็บอกว่าแบบวาดรูปอะยังดูมีสาระกว่าเล่นเกมเลยนะเพื่อนเราอะเล่นเกมทั้งวันทุกวันอะไม่ได้ว่ามันติดเกมนะเว้ยแต่ว่ามันอยากเป็นเกมดีไซเนอร์แบบอยากจะดีไซน์เกมเป็นของตัวเองในอนาคตอะไรเงี้ยมันก็เลยพยายามเล่นทุกเกมที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้สัญญากันว่าเนี่ยถ้าเราโตขึ้นอะไว้เราทำเกมด้วยกันไหมแบบเดี๋ยวเราเป็นดีไซเนอร์เพื่อนเราเป็นคนเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยเหมือนพอมันสอบซ่อมด้วยกันเหมือนพอมันใช้เวลาอย่างนี้ด้วยกันเรื่อยๆแล้วมันก็เลยเป็นคนที่ให้กำลังใจเราตลอดเวลาว่าแบบยูวาดรูปต่อสิเราเชื่อว่ารูปวาดของยูอ่ะมันจะมีความหมายในอนาคตนะเราเชื่อว่าในอนาคตจะมีคนชอบรูปที่เธอวาดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตถ้าเราทำเกมด้วยกันเนี่ยเราจะต้องทำเกมที่สนุกมากแล้วรูปวาดต้องสวยมากแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ไปอยู่มาวันนึงมันก็บอกเราว่าเนี่ยมันคิดว่าถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้ทำเกมอะหรือว่ามันไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้เราลืมความฝันนี้อะอยากให้เราเล่าเรื่องวาดรูปให้ทุกคนฟังเหมือนเวลาที่เราเล่าให้มันฟังอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลามันฟังเราเล่าเรื่องวาดรูปแล้วมันมีความสุขมากเลยแล้วเราก็ร้องไห้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าปีหน้าไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันทำยังไงแล้วมันก็บอกว่าถ้ามันไม่อยู่ก็ไม่ต้องร้องไห้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวยังเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอดไปแหละแล้วพอตอนปิดเทอมมันก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำตายแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยแล้วเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราวาดรูปอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ทุกครั้งหรอกเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วเนอะว่ามันหลาย10 ปีแล้วแบบมันเป็น10 ปีแล้วแบบมันก็ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราวาดรูปเราก็คิดถึงเขาหรอกแต่ว่าหลายๆครั้งอะไรเงี้ยเวลาที่วาดรูปหรือทำนู่นทำนี่เราก็ชอบนึกถึงว่าแบบเราไม่ได้ทำอยู่คนเดียวแต่ว่าเราทำให้เพื่อนคนนี้ดูอยู่อะไรเงี้ยถึงเราจะไม่รู้ว่าเขาดูอยู่จากตรงไหนก็ตามแล้วก็มีคำหนึ่งที่เขาพูดที่เราชอบมากก็คือเธอต้องเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเก่งแต่ว่ามีความเก่งในแบบของตัวเองนะแบบอย่างเราเล่นเกมเก่งเธอวาดรูปเก่งเธอต้องเป็นตัวแทนของพวกเรานะว่าพวกเราไม่ใช่เด็กกระจอกหลังห้องนะเว้ยแต่ว่าพวกเราก็เป็นแค่คนที่มีความฝันในอีกแบบหนึ่งพอฟังเพลงนี้เราก็นึกถึงเพื่อนคนนี้มากเลยก็เลยอยากวาดรูปที่อยากให้เพื่อนคนนี้เห็นมั้งด้วยขนาดของเฟรม2 คูณ 1 เมตรซึ่งมันก็ค่อนข้างใหญ่เนอะเราก็เลยคิดว่าวาดรูปวิวน่าจะดีแล้วเวลาคน2 คนหรือว่าเวลาเราใช้ชีวิตกันนานๆสิ่งที่เรามักจะเห็นทุกวันก็คือพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็ฤดูที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมเราก็เลยจะดีไซน์ภาพนี้ให้เป็นสีของท้องฟ้าที่ค่อยๆไล่สีเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแล้วก็ดูเป็นสีของหลายๆฤดูกาลด้วยแบบสีโทนเย็นของฤดูหนาวสีโทนอุ่นของฤดูร้อนแล้วก็อยากจะให้มีภาพเกาะวิวแล้วก็ทะเลหรือสักอย่างสักหน่อยเพราะว่ามันดูแล้วมันสงบสบายใจดีอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ด้วยดีไซน์ท้องฟ้าที่มีหลายเฉดแปลว่าเราจะต้องใช้สีเยอะสีหลายชนิดเลยก็เลยคิดว่าใช้สีทาบ้านน่าจะดีเพราะเราจะใช้สีในพื้นที่ใหญ่ใช่ไหมคะและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือเราจะต้องหาวิธีสลับแปรงทาสีให้ทาสีได้เร็วที่สุดเพราะว่าเรามีเวลาวาดแค่4 นาทีแต่เราจะใช้สีอย่างน้อย 5-6 สีก็ต้องวางแผนเรื่องของการทาสีดีๆเลยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราดีไซน์ภาพจากเพลงวาดไว้ก็จริงแต่เราจะใช้เพลงของโบกี้มาใส่ในคลิปเลยก็ไม่ได้ก็เลยต้องทำการ cover เพลงนี้ในเวอร์ชั่นของตัวเองก็
ใช้เปียโนแล้วก็ใช้พาร์ทเนอร์เราเป็นคนร้องหมายถึงช่วยกันร้องเท่าที่จะร้องได้ฉันอย่าหาคนหยุดให้ได้ถ้ากูไม่ห้ามไม่มีใครอยู่หน้ารั้วสักคนบ้าตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านขายสีแล้วนะคะหรือ AKA Home Pro ที่เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะแต่ว่าอยากได้สปอนเซอร์มากก็เดี๋ยวเราจะเลือกสีไปทากันซึ่งเราคิดว่าเราจะใช้สียี่ห้อที่มันมีสีแนวพาสเทลที่เป็นกระปุกเล็กประมาณนี้เพราะว่าจริงๆเราไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นหรอกด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจนะคะเราก็จะซื้อแปรงทาสีมันทุกสีที่เราใช้เลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยล้างสีโอ๊ยนู่นโอ๊ยนี่นะคะเอาอันที่ถูกๆเอาอันที่ถูกๆ ประมาณนี้ซื้อสีทาบ้านที่มันเป็นความลุ้นทุกครั้งที่ซื้อนะเพราะว่าบางทีสีที่เห็นในชาร์ตกับสีที่อยู่ในกระปุกอะกับสีที่ทาออกมามันจะไม่เหมือนกันเลยแบบบางทีดูในชาร์ตมันสวยๆพอทาออกมาอ้าวเข้มอ้าวอ่อนอะไรเงี้ยทุกครั้งคือการลุ้นนะคะว่าคานิสีจะออกมาสวยหรือเปล่าแล้วก็ใช้บ่อยเหลือเกินอุ้ยสีน่ารักจังเลยและนี่นะคะคือเฟรมขนาด2 คูณ 1 เมตรไม่พูดท่าทำเพลงเรามาแกะเฟรมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอุ๊ยเวลาแมวมันขวนโซฟาที่บ้านมันต้องรู้สึกอย่างนี้แน่เลยอ่ะเจ้านายมนุษย์งับมนุษย์งับหวานสนุกว่ะพี่เข้าใจแมวละมนุษย์ดูนี่สิงับผมเปิดโซฟาให้มนุษย์ด้วยนิ้วขออันใกล้ได้ไหมเดี๋ยวเราลองมาเช็คสีดูกันนะคะนี่คือสีพระอาทิตย์ตกดินในแบบของเราคิวมากทุกคนเฮ้ยคือเอาจริงๆลุ้นมากเพราะว่ากลัวเปิดมาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดแต่น่ารักทุกสีเลยน่ารักแบบน่ารักมากๆสิ่งที่ขาดคือสีเข้มแต่เดี๋ยวตรงส่วนของสีเข้มเราคิดว่าเราจะใช้สีอะคริลิกมาช่วยเสริมนะคะเดี๋ยวเราต้องผสมซะหน่อยน่ารักเยี่ยมยอดโอ้โหเลิศเรามาทดสอบว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดนี้เป็นสีในภาพวาดนะคะ
และนี่ก็คือตัมเนลสเกจนะคะหรือเป็นสเกจทำให้เราเห็นภาพรวมคร่าวๆของภาพว่าจะออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวพอเราได้ตัมเนลสเกจแล้วเนี่ยเราจะไปลองซ้อมวาดรูปลงบนเฟรมผ้าใบขนาดกลางซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราจะจับเวลา5 นาทีให้ตัวเองวาดรูปลงบนเฟรมผ้าใบให้ได้แล้วเดี๋ยวรอบที่2เราจะจับเวลา2 นาทีครึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถวาด2 นาทีครึ่งบนผ้าใบขนาดเล็กได้เนี่ยก็ยากมากที่เราจะวาดขึ้นอันใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะก็ซ้อมกันค่ะมีแค่การซ้อมเท่านั้นที่ทำให้เราสามารถทำอะไรแบบนี้ได้เสร็จ5 นาทีเริ่มเทพ่อค่ะเสร็จโอเคได้อันนี้2 นาทีเท่าไหร่นะ2 นาทีเมื่อกี้10 วิ2 นาที10 วิเราทำสิ่งนี้ให้ได้ใน1 นาทีกันรอบนี้เราจะทำภาพเดิมให้เสร็จภายใน1 นาทีหรือน้อยกว่ากันนะคะเริ่มกี่วิคะ1 นาทีพอดีเลยเป๊ะ1 นาทีเป๊ะโอเค1 2 3ก็เสร็จภายใน1 นาทีเหมือนกันนะคะทั้ง2 รูปตอนนี้ปัญหาก็คือสีมันปนกันดังนั้นเดี๋ยวเราจะล้างสีใหม่ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราขึ้นอันจริงกันเลยค่ะ3 2 1คือพอเราวาดเสร็จเราก็รู้สึกว่าตรงช่วงแรกตอนที่เราตั้งใจจะทำสีฟ้าตอนเย็นมันทำได้ตามที่ตั้งใจไว้แหละม่วงไล่ลงมาแต่พอตอนถึงวาดเกาะมันมีท่อนหนึ่งในเพลงที่มันร้องว่าอย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบพอคำนั้นมันขึ้นมาเรารู้สึกว่าเพลงเราไม่อยากให้ภาพนี้มันเป็นเหมือนที่เราวางแผนไว้ตอนแรกแล้วเพราะว่าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะมันเหมือนกับว่ามันมีคนหนึ่งที่เราตั้งใจจะวาดภาพเราวางแผนทุกอย่างชีวิตไว้แต่ว่าสุดท้ายมันขอโทษมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยเริ่มละเลงให้มันผสมกันมากขึ้นให้สีมันดูอิโมชันอลขึ้นออกมาแบบนี้ทีนี้พอข้างล่างสีมันแน่นข้างบนตรงเกาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำแทนเพื่อให้น้ำหนักของเกาะเนี่ยมันเข้มกว่าตรงน้ำข้างล่างซึ่งโดยรวมพอมันออกมาเราก็ชอบนะเราว่าจากแบบภาพพระอาทิตย์ตกดินทะเลสงบนิ่งมันกลายเป็นภาพพระอาทิตย์ตกดินแล้วทะเลกลายเป็นพายุแทนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ quite alive ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างตามที่เคยคุยกันไว้ตอนเด็กว่าเราจะทำแล้วก็เก็บเรื่องของเขาไว้เพราะคนที่อยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อไปส่วนคนที่จากไปแล้วก็ยังอยู่
ได้ในรูปแบบเนี้ยในเพลงในเรื่องเล่าหรือในรูปวาด